หนึ่งเริ่มครับโอ้โหตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสีแดงของเราเนี่ยรุ่งมาเร็วมากนะครับสีเงินของเราเนี่ยตอนนี้กระจายไปสุดๆไปนะครับพูดมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวจะรู้นะครับและเตรียมคนเปิดประตูนะเดี๋ยวสอนเปิดประตูนะโดนแล้วนะครับคนหนึ่งครับสีเงินโดนแล้วนะครับไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าโดนไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นคุณไม้หรือเปล่านะครับสีแดงตอนนี้ต้องบอกเลยนะ